บสนุนให้ผู้หญิงดูดีจากข้างในโดยยาสตรีเลดีน่าตอนนี้ได้เวลาไปฟังคุณน้อยร้องเพลงเพราะๆกันแล้วผมเนี่ยอยากฟังใจจะขาดแล้วครับพร้อมแล้วไปฟังกันเลยจะหวนคืนมาดังคำขอร้องอดทนตั้งใจรอสุขสดใสเป็นคู่ครองน้องเท่านั้นที่พี่ไม่ปองแม่เนื้อทองคนงามอีกไม่กี่ปีหวังว่าคนนี้คงรอไว้ถนอมความรักพี่เอาไว้ถ้าน้องดวงใจอย่าให้บอบช้ำโปรดจงเชื่อใจรับปากเธอไว้ทุกถ้อยคำท่องคำรักทุกเช้าคำย้ำเตือนประจำทุกนาทีรักเธอไม่เคยสุดหัวใจสุดหัวใจจะหลับจะนอนครั้งใดยังส่งใจไปหาทุกทีรักเธอไม่เคยสุดหัวใจเปี่ยมล้นทั้งปีเธอจะเธอฟังให้ดีรักที่มีไม่เคยจางหายอีกไม่กี่ปีจะรอวันที่ไปชื่นชมจะหอมแก้มนวลให้สะสมที่รักแนวพรมไม่เคยเสื่อมคลายจะมีรักเดียวจะไม่อื่นใดรักแต่น้องจนหมดหัวใจรักเรื่อยไปให้เธอจงรอหัวใจสุดหัวใจจะหลับจะนอนครั้งใดยังส่งใจไปหาทุกทีรักเธอไม่เคยสุดหัวใจเปี่ยมล้นทั้งปีเธอจะเธอฟังให้ดีรักที่มีไม่เคยจางหายอีกไม่กี่ปีจะรอวันที่ไปชื่นชมจะหอมแก้มนวลให้สะสมที่รักเอวกลมไม่เคยเสื่อมคลายจะมีรักเดียวจะไม่แลเลี้ยวยิ่งอื่นใดรักแต่น้องจนหมดหัวใจรักเรื่อยไปให้เธอจงรอแพทย์ปื้มนั่งชื่นชมทำไมเงาเสียงเหมือนขนาดนี้เงาเสียงเหมือนขนาดนี้โอ้นี่หลับตานี่มีแบบใช่อ่ะโอ้บีบก็ยกไม่ยกด้วยนะจ๊ะโอเคนะใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นโอ้มีตบตีหน้าเวทีด้วยดูกันชัดๆอีกครั้งนะครับ
ว่าเมื่อสักครู่เกิดอะไรขึ้น เห็นมือพี่พลไหมครับ ว่าดึงอะไรพี่ตามแหมเรื่องหนุ่มๆเนี้ยแย่งชิงกันสุดฤทธิ์จริงๆ ตอนนี้ไม่มีกฎไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่ได้กดก็ถือว่านี่เป็นว่าที่แชมป์แล้ว เห็นน้อยเขาร้องแล้วนะคะก็คือไม่ค่อยได้ดูเหมือนกันว่าเขาacting อะไรยังไงนะคะแต่ว่าพอเหลือบขึ้นไปดู acting นิดนึงแค่นั้นเองก็คือน้องอาจจะยังเขินอยู่ว่าเวลาจะแทนตัวเองเหมือนกับเวลาร้องเพลงอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่ายังเขินๆในการที่จะโปรยมือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังเขินนิดนึงถ้าน้องตัดตรงนี้ออกไปได้นะแล้วแบบมั่นใจ แค่ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เดี๋ยวพี่สอนเองพี่เป็นผู้กำกับแล้วก็มีพี่เป็นเพื่อนสนิทเป็นน้องสนิทคนนี้เป็นน้ำแนะนำนะ ดูท่าทางสนิทสนมกันจริงๆ เชื่อสนิทใจเลยครับ เป็นยังไงครับคุณการครับ ก็ผ่านค่ะ เสียงก็ได้นะ ก็เอาเบอร์พี่แคทไปไหม โอ้ เอาแล้วสิ แก๊สไม่ไกลมือพี่นะตรงนั้น โอ้ยนานๆทีจะเห็นพี่พศห่วงกลางขนาดเนี้ยสงสัยอนาคตจะไกลนะเพราะหนุ่มคนนี้ คนที่น้อยจะเป็นตัวอย่างได้คนหนึ่งที่จะมาเป็นนักร้องเป็นตัวอย่างได้คนใครว่าชูเกียรติร้องเพลงเพราะมาก เกียรติอาสยาม ชูเกียรติเอาเลยรักจงรอ เพลงบ้านไทยได้เพลงเป็นบ้านไทย จุกครับ เอาในแนวเสียงกุ้งนะ เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนาเป็นลงหายอ่ะไม่ ร้องต่อหน้าพี่หนูเลยอ่ะ เมื่อคืนนอนน้อย ชุดอาสยามแน่นอนเลย ไปนอนกับเมียน้อย ไปนอนกับเมียน้อยแล้วไปบอกพี่ตั๊กเขาทำไม เดี๋ยวคืนนี้ได้นอนนอกบ้านแน่ๆ เชิญน้องน้อยไปทำที่บัลลังก์ว่าที่แชมป์ก่อนเลย เจอเลยครับน้อยครับ เอาเลย โอเคครับ